สุดฝนก็เทลงมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเทลงมาโอ้โหลมแรงมากเพื่อนๆค่ะลมแรงดูต้นไม้กับเพื่อนๆค่ะดูต้นไม้นะลมแรงเพื่อนๆค่ะลมฝนตกหนักเลยนะคะดีนะเอาใหม่ไปทำต้นบักขอพึ่งไว้พี่น้องแล้วจันต้นบักพึ่งก็ล่มไปแล้วพี่น้องฝนตกเทลงมาเลยนะพี่น้องเนี่ยท้องฟ้าวันนี้นะคะสภาพอากาศวันนี้จะเป็นอย่างแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะฝนตกทั้งวันคาดการณ์ว่าน้ำจะท่วมนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ยดูลมค่ะเพื่อนๆค่ะลมดูลมแรงมากนะคะเพื่อนๆดูต้นไม้กับเพื่อนๆลมแรงมากเพื่อนๆลมแรงจริงๆโอ้โหลมแบบโหลมแบบเพื่อนๆค่ะดูลมเพื่อนๆ